สวัสดีครับผมวันนี้ YouTube Channel สัญชาติไทยนะครับกลับมาออนแอร์อีกครั้งหนึ่งครับก็เราเอาอัปเดตผลงานเรามาทำเป็นคลิปวิดีโอทาง YouTube Channel นะครับก็ยังไงฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบงานแฮนด์เมดนะครับก็วันนี้ผมมีงานเพิ่งเสร็จใหม่แล้วก็เตรียมจะส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้ครับเป็นเคสของกล้อง Leica Q นะครับดูตัวจริงกันนี่นะครับตัวนี้ก็เป็นงานเคสของกล้อง Leica Q นะครับซึ่งก็เป็นกล้องยอดนิยมในปัจจุบันนี้นะครับเป็นกล้อง Full Frame เนาะเป็น Compact แบบ Full Frame เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ของ Leica Q นะครับตัวนี้เป็นของคุณลูกค้าผู้หญิงนะครับระบุสเปคมาว่าต้องการใช้หนังงูสีแดงนะครับตัวนี้ก็เป็นหนังงูแท้นะฮะไม่ใช่หนังปั๊มลายนะครับก็เป็นหนังงูเขาเรียกว่าเป็น water snake นะครับ water snake สีแดงก็โอเคมีดีเทลสวยงามนะครับตัวนี้ก็เป็นเคสของกล้อง Leica Q นะครับซึ่งจริงๆแล้วทางแบรนด์ของสัญชาติไทยจะผลิตรับงานออเดอร์ตัดเย็บเคสใน2รูปแบบด้วยกันก็คือกรณีของ Leica Q นะครับก็คือแบบที่เป็นก้นเรียบแล้วก็แบบที่เป็นก้นที่มีฝาที่จะเป็น Battery Access นะครับก็คือรุ่นนี้เมื่อเราใส่กล้อง Leica Q เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องถอดเคสเพื่อเปลี่ยนแบตหรือว่าถอด Memory Card นะครับเราจะมีฝาเปิดไว้ให้ได้ก็สามารถที่จะ access เรื่องของฝาแบตเตอรี่บริเวณตัวกล้องได้เลยนะครับโดยไม่ต้องถอดเคสตัวนี้หรือถ้าไม่อยากเปิดฝาก็สามารถที่จะถอดเคสออกจากตัวบอดี้ได้ง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะเลือกซื้อแบบก้นเรียบนะครับก็ได้ก็คือเป็นเราใช้กระดุม2ข้างเท่านั้นเองนะครับเป็นกระดุมที่มีคุณภาพนะครับกระดุมฮาโต้นะฮะโอเคครับผมก็ยังไงลูกค้าทุกคนที่สนใจนะครับอยากจะสั่งผลิตเคส Leica ซึ่งเป็นงานแฮนด์เมดเย็บมือตัดด้วยมือทั้งหมดนะครับก็สามารถที่จะติดต่อพวกเราได้นะครับมีหนังหลายประเภทหลายสีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นหนังงูหนังในกลุ่มเอ็กโซติกนะครับแล้วก็รวมถึงหนังวัวอิตาลีเกรดดีก็มีด้วยเช่นกันนะครับก็โอเคเอาละครับสำหรับวันนี้การแนะนำ Product เคส Leica Handmade นะครับสำหรับ Leica Q ซึ่งผลิตจากหนังงูทะเลสีแดงก็ลาเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับถ้าหากชื่นชอบผลงานของเราก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ Like and Share วิดีโอตัวนี้ให้สักนิดหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ